Chris and I have been here to your beautiful country of Thailand at the Blue Rhythm and Bowl in Bangkok. We'll be here for the next 3 days, September 20th and 22nd. First, I'm going to introduce who you're going to be working with the next 2 days. Mr. Chris Barnes, he has 19 PBA Tour titles, 2007-2008 Player of the Year. 13 times he was a first-team All-American, which means he was the top 6 players in the world. Winner of the Triple Crown. And they voted the top 50 players of all time. He was 25th. He's in the PBA and USBC Hall of Fame. From Double Oak, Texas, Chris Barnes. ขอเสียงปรบมือ ก็ตอนนี้ก็คือแนะนำของคริสบาร์แบบที่ผมได้พูดไปนะครับก็คือตอนนี้ได้เป็นฮอลเฟมแล้วก็เป็นเมมเบอร์ของทีม USA นะครับแล้วขอต่อเลยครับ Next, myself. A long time ago, I won 4 PBA titles. I wrote a book called The Game Changer. I'm the founder and director of my camp, Camp Bakes. I'm a partner with Chris in the clinics we do all over the world. I wrote a DVD, produced a DVD called The System. I'm assistant coach for Team USA. I'm from Yorba Linda, California, which is right next to Disneyland. Our favorite. แจ้งพวกมือเลยครับท่านที่ตอนนี้กำลังจะบรรยายนะครับเป็นโค้ชของทีม USA นะครับซึ่งก็คือเขาได้เปิดแคมป์ขึ้นมาชื่อมาร์คเบเกอร์กับคริสบาร์เนี่ยกับสปอนเซอร์ของโดยแบบ900 ยูโรก็คือแบบเป็นแบรนด์ของฟุตบอลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ซึ่งเขาได้เขียนหนังสือขึ้นมาแล้วก็แบบมีทิปส์ทำวิดีโอการสอนขึ้นมาในสื่อออนไลน์ Next, we're going to go over the scheduled events. So I guess we're going to be in this room for the next 3 days. I'll point at you one. ก็คือต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าการมาสอนครั้งนี้เป็นสอนโค้ชนะครับก็คือเราจะให้นักกีฬาทีมชาติของเราเนี่ยขึ้นมาซ้อมคนนี้เพื่อที่จะรู้ว่าแต่ละคนบกพร่องด้านไหนแล้วก็จะได้บอกตรงจุดว่าโค้ชทุกท่านที่แบบต้องการรู้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นเนี่ยควรจะกลับไปสอนยังไง So here's the scheduled events today. Starting here, we'll do the physical game, which is a PowerPoint presentation, which I will do. Then we're going to have lunch. It's lunch every day, 12:30 or whatever time we decide. Sure, 12:30. Okay, from 1:30 to 3:45, we're going to be in here today. Because of the situation being in here, we're trying to get everybody filmed by the end of the day. So we are going to probably have competitions tomorrow. If you can see. Okay. ก็คือตอนนี้ครับก็คือจะเป็นแบบฟิสิคอลเกมก็คือแบบบรรยายเกี่ยวกับเลนเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วก็สภาพต่างๆแล้วก็จะมีพักเที่ยงเสร็จแล้วหลังจากเที่ยงครับเราก็จะให้นักกีฬาของไทยทั้งหมดขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อได้ไปดูว่าแต่ละคนบกพร่องยังไงแล้วก็พรุ่งนี้เราอาจจะมีการแข่งขันเล็กน้อยเพื่อได้รู้ว่าแบบความแบบพัฒนาของเราว่าเป็นยังไงบ้าง So every day will look the same. Tomorrow, Chris will do a presentation. Is ball motion first, Chris? What's that? Tomorrow's balls. Balls. Tomorrow will be ball motion. The same schedule in here. And then Sunday, Chris will do another presentation on lane play, mainly on sport shots. And that'll also be in here. ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นคริสบาร์รับหน้าที่ในการพรีเซนต์พรุ่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าเรื่องบอลพวกเรื่องแบบเลเยอร์หรือว่าเรื่องแบบการแบบเจาะบอลยังไงให้แบบมันเหมาะสมกับสภาพน้ำมันนี้กับเลนนี้แล้วก็ในส่วนของวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นคริสบาร์เหมือนเดิมแต่ว่าจะพูดถึงเรื่องสภาพเลนเนี่ย Okay, from there, every clinic and camp I do has the same mission statement. It's to help you become a better bowler by improving your game and give you a better understanding of your game and having fun in the process. ก็คือจุดประสงค์ของการตั้งแคมป์ของเขานะครับคืออยากให้โบว์เลอร์ทุกคนเนี่ยมีความสุขที่จะโบว์แล้วก็เข้าใจแบบเกมโบว์ลิ่งมากขึ้นก็คือแต่เนื่องด้วยแบบครั้งนี้ของเราเป็นการเป็นโค้ชนะครับก็อาจจะมีแบบบางท่านที่ไม่ได้ขึ้นมาอยู่แต่ว่าเราขอแบบให้เป็นทางทีมไทยเพื่อขึ้นมานำเสนอว่าทำไมถึงเราต้องปรับเปลี่ยนแบบนี้นะครับ If you notice, your is underlined on both. The object of a clinic such as this is for you to get information that applies to your game. There isn't a test after this is over. This is about you understanding how it makes you a better bowler. So find something that makes sense to you. ก็คือเขาอยากให้ทุกคนมอง
มองถึงแบบว่าสิ่งที่เขาสอนหลายๆอย่างเราก็กลับไปมองที่ตัวเองว่าเราต้องแก้ไขยังไงเราต้องเข้าใจตัวเองมากขึ้นอย่างที่เขาได้ขีดเส้นใต้คำว่า you ไว้ก็คือทุกคนในที่เนี่ยเขาอยากให้ทุกคนมองว่าเราต้องกลับไปทำอะไรบ้างรู้ตัวเองคือแบบเป็นสิ่งที่แบบถูกต้องที่สุดในการแก้ไข So the game plan, how are we going to accomplish that? 3 ways. First, every day we will start with a PowerPoint presentation. ก็คือทุกวันเนี่ยเราจะเริ่มจากเรียนจาก PowerPoint ก่อน I will videotape all the bowlers. We'll use video analysis and film everybody. แล้วก็ต่อมาก็จะให้นักกีฬาขึ้นมาแล้วก็ถ่ายวิดีโอของแต่ละคนทีละคนนะครับ And everybody will receive on the lane personal instruction from Chris and I. แล้วก็ต่อจากนั้นพอเขาถ่ายเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาดูจุดบกพร่องของแต่ละคนแล้วก็สอนทีละคน So, as a coach, there are 3 major areas every bowler has to do well at to get to the national level. Physical game. You must throw the ball consistently. เขาบอกว่ามันมี3ข้อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยกลายเป็นโบว์เลอร์ที่เก่งขึ้นได้เพื่อไปถึงเลเวลที่แบบเราสามารถเป็นทีมชาติได้อันดับแรกก็คือการโยนบอลให้มันเหมือนเดิม Number 2, lane play. You have to be able to line up no matter what the pattern is, and more importantly, you have to be able to adjust when the lanes change. ข้อที่2ก็คือการเข้าใจเรียนโบว์ลิ่งนะครับเราต้องแบบสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพื่อที่จะให้มันเข้ากับตัวเลนที่มันเปลี่ยนไป And finally, the equipment. You need to have the right ball in your hand. Everybody has many balls at their disposal, but there's always one ball that's better than the rest. แล้วก็สิ่งสุดท้ายครับเป็นลูกโบว์ลิ่งของเราที่เราคิดว่าบอลเนี้ยมันเหมาะสำหรับเราที่สุดกับสภาพเลนนี้นี่คือสิ่งสุดท้ายที่เขาบอกว่ามันคือบอลที่ใช้มันจะมีคำหนึ่งที่บอกว่าวันเนี้ยมันต้องใช้บอลใบเนี้ยครับเพื่อที่จะว่ามันจะโยนหายที่สุด So from there, we go to the physical game. In all my coaching, the number one problem with most bowlers, lack of consistency. คือปัญหาที่เขาพบมากที่สุดก็คือความไม่แบบมั่นคงแบบเขาเรียกว่าไงครับคือไม่เสถียรเขาพบปัญหาว่าสิ่งที่แบบตัวทุกคนเป็นคือมันไม่เหมือนเดิมมันไม่แบบเหมือนกันทุกครั้ง And they say it in a bunch of different ways. Why do I keep pulling the ball? I keep falling off the shot to foul out. I can't hit my target. I keep missing the ball at the bottom, and the number 1, I feel out of time. These are all the different ways people tell me they're not throwing their shots very consistently. คือปัญหาที่ทุกคนมักจะแบบเกิดขึ้นมาคือแบบอย่างเช่นเฮ้ยไม่มีเวลาพอถึงจุดๆหนึ่งแล้วมันต้องเลิกแล้วอย่างที่2เฮ้ยทำไมผมยืนไม่ได้ครับเพราะทำไมผมไม่มีหลักผมเซก็อย่างเช่นแบบคนที่แบบไม่มีรอบก็จะแบบเฮ้ยผมทำอะไรผิดหรือเปล่าล้วงบอลไม่ทันผมเก็บบอลไม่ทันหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ So in the physical game, my number 1 goal is to be consistent. Everything we're going to work on today, actually the next 3 days, is going to help you make your best shots with more consistency. ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะทำให้นักกีฬาไทยทุกคนในระยะ3 วันนี้นะครับก็คือทำให้ลูกแบบบอลที่ปล่อยออกไปแล้วที่แบบรู้สึกว่าบอลเนี้ยปล่อยออกไปแล้วแบบเขามั่นใจว่าแบบต้องสไตร์แน่นอนให้จำนวนเนี้ยมันเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งที่โยน So when it comes down to it, when we start bowling, there's 2 areas that are the most important. Number 1, direction. Another word for that is just accuracy. From the target through the break point, how many times can you get your ball in a row to go exactly where you want it? ก็คือการเล็งของเขาเนี่ยครับเขาจะแบบแบ่งเป็น2 จุดจุดแรกที่เขาหมายถึงว่าก็คือเป็น arrow ส่วนจุดที่2ก็คือเป็นจุดที่บอลมันจะเบรกและเข้าพินแปลว่าเขาอยากให้เราโฟกัสว่าเนี่ยถ้าเราจะทำให้มันแม่นขึ้นทุกครั้งเนี่ยมันต้องจดจ่อที่อะไร And number 2, speed control, or the actual speed of each shot. How fast do you throw your ball? Especially, how many people are on the national team? The national team พ members. อให้ทุกคนยกมือที่แบบอยู่ So I know who's who. Raise your hand. The national team members. เที่ยวหรือว่าทีมไทยที่ใส่แต่เทียน Team Thailand. Who's Team Thailand? ทุกคนเลยครับ You're wearing the jacket. Yeah, point. Let's see.
There we go. So, when you bowl on sport shots, how important is your speed control? เขาบอกว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึงก็คือการควบคุมสปีดของเราทุกช็อตของเราเนี่ยสปีดมันต้องเท่าเดิมแล้วก็เขาอยากให้เราควบคุมแบบสปีดในการเวลาไปโยนแบบน้ำมันแข่งขันอย่างเงี้ยครับทุกอย่างมันต้องเหมือนเดิมสปีดการเดินของเราต้องเหมือนเดิม Because we're talking about where the ball slows down. You can hit your target. If you throw it too slow, it hooks too much. If you throw it too fast, if you hit the right target, it doesn't hook at all. So getting the ball on line or on your direction and getting the ball to be the same speed is very, very important. And it's made even more so when you bowl on the big tournaments on sport conditions. ก็คือเขาได้อธิบายว่าอย่างเช่นการควบคุมสปีดเนี่ยมันมีผลต่อทรงของบอลยังไงนะครับเช่นการที่เราโยนด้วยสปีดที่ช้าลงเนี่ยถึงแม้เราจะโยนลายเร็วก็ตามแต่บอลก็จะเลี้ยวเยอะขึ้นถ้าเราโยนด้วยสปีดที่มากขึ้นความเร็วที่มากขึ้นมันก็ทำให้บอลมันพุ่งออกไปข้างนอกเยอะขึ้นมันก็เลี้ยวน้อยลง So every shot's objective as a coach. When I'm watching, here's what I'm looking for. I'm looking for you to start in balance. I want you to build momentum, so you can create power, and you can finish in balance. If you can do those four things, you can achieve consistency with power. That's what I look for when I watch you bowl as a coach. สิ่งที่เขาอยากได้จากนักกีฬาทุกคนนะครับมีอยู่4อันนะครับก็คือการตั้งตัวให้มันได้บาลานซ์ตั้งแต่เริ่มการเดินเพื่อที่จะสร้างสปีดไปที่เลนคือเราไม่ได้ใช้แรงในการเดินเราต้องการใช้โมเมนตัมก็คือความต่อเนื่องแล้วก็สิ่งที่3ครับเป็นการใช้ขาก็คือ power ทุกอย่างมันไม่ได้แบบเกิดจากกล้ามเนื้อมันเกี่ยวกับจังหวะแล้วก็สิ่งสุดท้ายคือการที่เรายืนที่ฟาวล์ไลน์แล้วเราสามารถยืนได้อยู่นิ่งแล้วแบบรักษาสมดุลได้ Okay, this is what I see as a coach. Now, for you as a bowler, there should be a different objective. Same thing, you start in balance. You need to finish in balance. Hit what you're looking at, and put a consistent release on it. Your release doesn't have to be the best release in the world. It has to be a consistent release so your ball rolls the same way every time. อันนี้คือในมุมมองของโบว์เลอร์ทุกคนนะครับสิ่งที่เขาอยากให้เราคิดก็คือตอนเรายืนบน approach เราต้องการแบบมั่นคงก็คือแบบให้มันอยู่ในสมดุลไม่ขยับไม่เมื่อยไม่เซเนี่ยครับต่อไปก็คือตอนที่เราอยู่ที่ตรงฟาวล์ไลน์นะครับเขาอยากให้เราแบบสามารถยืนได้ไม่เซเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่3ก็คือการเล็งเป้าหมายของเราครับคือมันต้องวิ่งไปในทางที่เราต้องการให้มันวิ่งก็คืออย่างที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือที่เขาให้เราเล็ง3จุดก็คือที่แอโร่กับตรงจุดเบรกแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือการปล่อยให้สม่ำเสมอเหมือนเดิมในที่นี้เขาบอกว่าคือเราไม่ต้องการให้คนปล่อยได้เหมือนโปรทุกคนแต่ว่าการปล่อยบอลของคุณเนี่ยต้องเหมือนกันทุกครั้งเพื่อที่ว่ามันเหมือนเดิมมันก็จะทำอะไรได้หลายอย่าง Last time you didn't say anything I said. Now you're saying more than I'm saying. Okay, this is a bowler's responsibility. This is your job as a bowler to do these things. If you do those things, this makes adjusting and changing balls much easier. That's the whole goal. How to get lined up, which ball do I throw? Before that happens, you are responsible for these 4 things. Those happen, this is easy. If this doesn't happen, this is a guess. อย่างที่เขาได้บอกครับสิ่งที่เขาต้องการทุกคนก่อนเนี่ยคือ4อันนี้ซึ่งพอเราได้4อันนี้ตามที่แบบเรามั่นใจแล้วการที่เราเลือกบอลเลือกอุปกรณ์ของเรามาใช้นะครับมันไม่ใช่เกิดจากการแบบเฮ้ยเราเอามาลองแต่มันคือสิ่งที่เราเรียกว่าแบบมี strategy ก็คือมีแบบข้อที่1ข้อที่2ว่าเราต้องทำอันนี้นะอย่างแรกอันนี้อย่างที่2เปลี่ยนบอลก่อนขัดคิวอะไรเงี้ยครับไม่ใช่แบบเกิดจากการเดาบอลนี้น่าใช้ได้แต่ว่าคือเกิดจากการที่เราดูแล้วว่าบอลเนี้ยมันฟิตตรงนี้เนี่ย So what are the key elements of the physical game? The things we're going to talk about. Stance and the push away, swing path and footwork, timing is measured by my system, lateral spine tilt and launch angle, and your finish position. These are all the things we're going to talk about in the next hour and a half. สิ่งที่เจาะลงไปนิดนึงนะครับก็คือตอนแรกที่เรายืนเขาอยากได้ท่าทางของ
ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่ามันต้องอยู่ในจุดที่มันสมดุลอย่างที่สองก็คือจังหวะการเดินฟุตเวิร์กของเราแล้วก็การสวิงบอลคือตอนที่เราปล่อยบอลไปตอนก้าวที่สำหรับคนที่เดิน5ก้าวแล้วก็จังหวะในการเดินในที่นี้เขาบอกว่าจังหวะอันเนี้ยจะเป็นแบบของเขาซึ่งแต่ละคนจังหวะจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเขาใช้แบบของเขาแล้วก็อย่างสุดท้ายก็เป็นแบบเกี่ยวกับสันหลังครับคือการไม่โน้มตัวหรือว่าการรักษาความโค้งของเราให้เหมือนเดิมตอนที่เราตั้งแต่ต้นก็การยืนตอนสุดท้ายก็คือรักษาเวลาให้ได้ Okay. So the first thing we're going to start is with the stance. There are two important questions I ask everybody about your stance. Is it simple and is it balanced? ก็คือเริ่มจากตอนที่เรายืนแบบโค้ชนะครับเขาจะถามทุกคนก่อนว่าการที่เรายืนอันเนี้ยมันสบายไหมมันรู้สึกเกรงหรือเปล่าแล้วก็มันอยู่ในลักษณะที่สมดุลไหม If you did not answer yes to both these questions, you must simplify your stance. Why is this important? A simple and balanced stance makes your initial move in the approach consistent. That's all we're trying to do. คือการที่เราสามารถทำให้เราแบบอยู่ในจุดสมดุลตั้งแต่เราอยู่กับโค้ชได้นะครับทำให้ก้าวต่อไปของเราเนี่ยมันสามารถรักษาสมดุลได้ง่ายขึ้นทำให้เวลาเราเดินไปเนี่ยเราสามารถจบได้อย่างมั่นคงด้วยก็คือต้องเริ่มตั้งแต่ก้าวแรกที่เราขึ้นมาอยู่ในแอปโค้ชเพื่อที่จะสร้างต่อไปจนถึงความหลัง That's about all it takes. I'm ready to bowl. It shouldn't take a lot more than that. There shouldn't be a lot of moves in your stance. It shouldn't be everything like that. It's too hard to repeat under pressure. คืออย่างเช่นของเขานะครับเขาไม่ได้โยนมาหลายปีแล้วแต่ว่าการที่เขาขึ้นไปโยนใหม่อีกทีนึงทุกครั้งที่เขายืนมันก็เหมือนเดิมเพราะว่ามันสามารถทำได้เหมือนเดิมมันอยู่ในจุดที่สมดุลมันง่ายถ้าเรามาคอยแบบเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับในสถานการณ์ที่มันกดดันมากขึ้นเราไม่สามารถทำให้มันเหมือนเดิมได้ทุกครั้ง But what is the number one question I get about my stance? แต่สิ่งที่เขาพบก็คือมันจะมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งที่แบบโผล่ขึ้นมาสำหรับทุกคนเวลาคนยืนอยู่กับโค้ช Where should the ball be in my stance? That's the number one question I get. Where should I hold the ball? ก็คือเขาบอกว่าคำถามที่เขาเจอเนี่ยก็คือเราควรจะจับบอลด้วยแบบระยะความสูงเท่าไหร่ตรงไหน On the seam of your shirt. Every shirt we're wearing. ตะเข็บเสื้อเนี่ย No, right here where the seam, the shirt meets that. So if my target is that camera, and I put my ball on the seam of my shirt, where's my forearm facing? This is very important, your forearm. The ball goes where your forearm goes, not where your hand goes. So if I set that ball up on the seam of my shirt, where's my forearm aiming? At my target. ก็คือเขาอยากให้ทุกคนใช้ตรงเนี้ยครับของเสื้อตรงหัวไหล่ตรงเนี้ยครับมันจะมีตะเข็บอยู่ใช่ไหมครับเขาอยากให้สมมุติอย่างเช่นเขายกตัวอย่างตรงกล้องเนี่ยครับถ้าสมมติผมอยากโยนบอลไปที่กล้องแปลว่าหน้าแขนผมอะต้องชี้ไปที่กล้องด้วยถ้าหน้าแขนเราชี้ไปที่กล้องแปลว่าไม่ได้หมายความว่าแขนเราแบบตรงมือเราครับมันจะชี้ไปที่กล้องแต่หน้าแขนเราต้องชี้ไปที่กล้อง Because what do bowlers do? We get set up, and then we make one little move at the end to get comfortable. But now what happens? Now my ball is facing the left wall. So what has to happen? The first move I have to make is a lateral move. I can do it perfect. I cannot do it at all. What happens the most? I do it too much. I push away, gets over here, it gets on the inside of my head, and my swing comes around the top. If the ball starts on the seam of your shirt and you don't move it from there, you won't push the ball inside your head. คืออย่างปัญหาที่เขาบอกนะครับทุกคนเวลาขึ้นไปโยนเนี่ยมันจะมีแบบจังหวะที่เราแบบต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก็คือแบบเช่นการถอนหายใจพอเราถอนหายใจปุ๊บการที่เราไม่ได้แบบจดจ่ออยู่ที่แขนเราแล้วอ่ะมันก็ทำให้เราขยับแขนมากขึ้นเขาบอกว่าถ้าแขนเรามันยังอยู่ที่เดิมเนี่ยสวิงของเรามันก็จะตรงแต่พอเราขยับเข้ามามันก็จะอ้อมตัวเราไปทำให้เวลามันกลับมามันก็ต้องอ้อมตัวเรากลับไปก็เกิดจากการปัดตัว I shouldn't be able to see the ball
from directly behind your stance. Here's a picture of it. Here's Doug Kent. You can see that when the ball is on the seam of the shirt. ก็คือในรูปนะครับเป็นตัวอย่างของตำแหน่งของบอลที่ว่าเขาอยากให้หน้าแขนเรามันตรงกับบอลแล้วก็ตรงกับตรงเป้าหมายของเรา So now we go to push away. And I'm going to put a bunch of different push aways that are taught up here. We're going to see which one's the best. So there's towards your target, lock your elbow, over the bar, the hinge, under my head, up or down or left or right. ก็คือ Which one do we think is the best one? อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของการพุชเวก็คือตอนที่เราแบบเริ่มปล่อยบอลลงมาเพื่อเป็นสวิงมันมีอยู่หลายแบบนะครับเขาถามว่าอย่างเช่นอันแรกครับเป็น toward target ก็คือเราจิ้มไปข้างหน้าไปที่เป้าหมายของเราเลยอันที่สองเป็นการเกร็งหัวไหล่ก็คือปล่อยลงมาโดยที่หัวไหล่เราไม่ได้ขยับแล้วก็ over the bar ก็คือขึ้นไปอ้อมขึ้นไปแล้วก็ลงมาเขาถามว่าในบรรดาพวกเนี้ยครับคุณคิดว่าอันไหนคืออันที่ดีที่สุด So those are a bunch of different styles. And a lot of them are taught by different coaches. I don't care which one you choose. They're all right. Everybody has a different push away. Some push it long, some drop it down. It's okay. เขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจจุดที่ว่าคุณจะปล่อยบอลยังไงเพื่อจะไปสวิงคือมันโอเคหมดสำหรับทุกคนมีสไตล์ของตัวเองเราไม่จำเป็นต้องไปฟิกซ์ในจุดนี้ But from there, I do think there are keys to a consistent push away. คือมันก็มีสิ่งที่แบบทำให้แบบเราสามารถพุทบอลได้เหมือนเดิม The push away should always be smooth, and the push away should always be soft. ก็คือสิ่งที่เขาอยากได้จากการพุชเวของเราก็คือมันต้องแบบไม่กระตุกครับมันต้องแบบเป็นวงออกไปเป็นแบบนิ่งสบายแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบผ่อนคลายที่สุดตอนนั้นไม่ได้เกรงส่วนใดของตัวเรา So this part is important. You need to keep your body tall and quiet. The first step, if you take 4 steps, the first 2 steps, if you take 5. So I'm going to use Chris for this one. I'm going to make this easier. So what I'm talking about here, the first 2 steps, bowlers are all pretty good here. I want you to stay tall from here through here. What do most bowlers do? They drop. So what happens is when Chris stays tall, he goes by and walks, his swing gets to the top very easy. His body gets ahead of his swing. What happens, people get here and they drop, the ball gets very heavy. Now the only way the ball goes up is if he pulls it up and his swing is not straight anymore. This creates the smoothest and consistent push away. And the part that's really important is the downswing. This part right here. This has to be soft to let your body get ahead of your swing. Try that. ก็คืออย่างที่เขาบอกครับคือสำหรับคนที่เดิน5ก้าวนะครับ2ก้าวแรกเนี่ยเขาไม่อยากให้เราแบบลดความสูงแบบของเรา2ก้าวแรกต้องสูงเท่ากัน เพื่อถามว่าทำไมถึงมันต้องสูงเท่ากันเพราะว่าอันดับแรกการที่เราจะปล่อยบอลให้มันสบายได้แล้วก็การที่แบบบอลมันจะขึ้นไปตามวงของเราได้คือทุกคนก็จะมีความสูงของวงสวิงของแต่ละคนซึ่งการที่เราแบบทำให้แบบก้าวที่2สำหรับคน5ก้าวหย่อนลงไปปุ๊บแปลว่าคุณต้องกระชากบอลขึ้นมาเพื่อสร้างแรงเท่าเดิมซึ่งเขาไม่อยากให้ตรงนี้เกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดไปก็คือเราต้องการแบบสบายผ่อนคลายไม่ต้องการกระชากการกระชากก็คือการใช้กล้ามเนื้อของเรา So we're talking about hitting a target and making your ball hook in the right spot. คืออันต่อไปก็จะเป็นการทำให้บอลมันเลี้ยวแบบตรงที่แบบให้มันเลย This starts right here. So when Chris does it correctly, he goes here, here, he goes here, and he finishes the shot. Now me. We're going to stop again. When he stays tall and this swing is soft, okay, now he gets here. Look where his hand is. Because he didn't use his shoulder. So when he goes to throw it, look where his hand is. There's the ball. Okay? ก็คือเขาอยากให้เราโฟกัสที่ตรงหน้าแขนนะครับซึ่งก็คือเขาบอกว่า
การที่แบบเราสามารถเริ่ม2สเต็ปแรกได้เนี่ยมันทำให้บอลเรามันสามารถเป็นเส้นตรงทำให้เวลามันกลับคืนมาตรงข้างล่างเนี่ยทาร์เก็ตของเราเป้าหมายของเราเนี่ยมันยังอยู่ที่เดิมแล้วก็เราสามารถปล่อยให้บอลมันทำงานของมันได้หมายถึงว่าเราสามารถสร้างรอบจากการที่แบบเราเดินได้ถูกต้องได้ So what happens if he doesn't stay tall and he drops and he pulls the ball up? If you engage your shoulder by pulling the ball up into your swing, you have to disengage your shoulder by pulling it down. That's what it says, but here's what happens. So he goes there. Okay, go ahead. ก็คืออันนี้จะเป็นตัวอย่างของการที่แบบเรากระชากบอลขึ้นมาครับก็คือก้าวที่2ของคริสเนี่ยจะเป็นการที่แบบกดไหล่ลงไปเพื่อที่ว่ามันตัวเตี้ยลงแล้วเขาก็ต้องกระชากบอลขึ้นมาแทนแล้วจะดูว่าผลที่เกิดขึ้นน่ะมันคืออะไร Okay, so we saw what happens when he does it right. His hand is in the perfect spot. So what happens when he does it wrong? So he goes here, he drops down, he pulls it up. Now, when he pulls it down, two things happen. There's a gap between his elbow and his side now. His thumb is now in front of his fingers. So when he gets to the release, he gets in here. Now the ball has the wrong rotation. The last shot he threw it, his elbow was in. Here's the problem. If this is the target and his elbow is in, he hits the target this way. And his elbow's on the round it, now he hits the target this way. That's why you can hit the target and have two different reactions. ก็คืออันที่เขาได้ยกตัวอย่างไปเป็นอันที่มันผิดนะครับ ซึ่งการที่มันผิดเนี่ยก็คือเขาหมายความว่าพอเรากระชากบอลขึ้นไปปุ๊บหัวไหล่เรามันทำงานอ่ะมันก็ต้องแบบกลับมาอยู่ที่เดิมแต่ว่าเราก็ต้องดันมันลงไปพอเราดันปุ๊บแขนเรามันก็จะเบี้ยวเพราะว่าแขนเบี้ยวปุ๊บเป้าหมายของเรามันก็เปลี่ยนทิศทางแล้ว You can't, if you use your shoulder for power, you can't use your swing for accuracy. คือเขาบอกว่าถ้าเราใช้หัวไหล่เนี่ยเพื่อแบบสร้างแรงสร้างแบบพลังงานเพื่อเราโยนไปข้างหน้าครับมันจะไม่ได้ความแม่นเลยแต่ถ้าเราใช้วงของเราแล้วเราใช้หน้าแขนเนี่ยมันจะได้ความแม่น Your arm can't perform both functions. It can't be the power source and it can't be the accuracy part. It can only be the accuracy. คือแขนเราเนี่ยไม่สามารถทำงาน2งานได้พร้อมกันนะครับก็คือถ้าเราอยากได้แรงเนี่ยความแม่นก็จะหายไปแต่ถ้าเราได้ความแม่นเราก็ไม่ต้องไปใช้แรงจากแขนเรา So keys to a push away. So I also look at it another way. Your numbers. Every shot you throw, you use 100% effort. คือต้องกล่าวอย่างนี้ครับคือการที่เราโยนโบว์ทุกลูกเนี่ยทุกคนต้องตั้งใจทุกลูกแล้วก็เขาจะบอกว่าสิ่งที่ทุกคนต้องจดจ่อก็คือ2สเต็ปแรกสำหรับคนที่โยน5ก้าวครับ2อันเนี้ยมันจะทำให้จังหวะต่อๆไปเนี่ยมันง่ายขึ้นในการแบบค้นหาว่ามันต้องเป็นยังไง What I mean by the 100%, from where you set up until you let go of the ball, there's 100% effort given on every shot. Every shot's 100%, whether you throw it good or bad. คือถ้าเราทำ2อย่างนี้ได้ดีแล้วถ้าสมมติผลออกมาไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปผิดหวังเพราะว่าเราทำมันเต็มที่แล้วในตรงนี้ครับเขาบอกว่าการที่เราเริ่ม2ก้าวแรกได้ดีเนี่ยแปลว่าก้าวที่3ก้าวที่4แล้วตอนเป็นที่จบมันไม่ได้แบบใช้ประสิทธิภาพเท่ากับ2ก้าวแรกที่เราต้องลงทุนลงไป So what I'm asking you, out of the 100%, how much effort should you use in the first step or 2 steps? คือเขาอยากถามว่าเราต้องแบบลงทุนแบบทุ่มไปแค่ไหนกับ2สเต็ปแรกที่แบบเราต้องขึ้นมาตั้งบอล The optimum thing, the pro level, they use about 10% to start in their first 2 steps, and that saves 90. What that looks like is very easy, smooth. I'm not using any energy. If your first 2 steps, you've used about 50, that means at the end, you're not going to have any power. ก็คืออย่างที่เขาบอกนะครับ2สเต็ปแรกเนี่ยเขาใช้แรงแบบความรู้สึกแค่10%เขาไม่ได้ใช้แบบแรงตั้งแต่เริ่มถ้าเขาใช้แรงตั้งแต่เริ่มปุ๊บแปลว่าที่เหลือเนี่ยที่มันมากกว่าเนี่ยเขาจะไม่เหลือแรงให้มันใช้แปลว่าตอนสุดท้ายเขาว่าเหลือแรงน้อยมากเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย
Again, we're talking about the same thing. A smooth and consistent start. Very smooth, very soft push away. คือเขาต้องการให้เราเริ่ม2 ก้าวแรกเนี่ยในแบบที่สบายแล้วก็มั่นคงเหมือนเดิมทุกครั้ง From there, we go to the swing path. คืออันต่อไปก็คือจังหวะแขนเราก็คือ93ถึง94ครึ่งนะครับ In the swing path of any bowler, I measure it at 2 spots. ก็คือจังหวะสวิงของเราเขาจะดูอยู่แค่2 อย่าง2 จุดในการเดินของเรา At the top of the swing and at the release. ก็คือจุดที่บอลอยู่สูงที่สุดของสวิงเรากับตอนที่เราอยู่ก้าวที่5ตอนที่เราสไลด์แล้ว If the bowling ball is covering and under the bowler's head at these 2 points, your swing will remain consistent. คือถ้ามองจากด้านหลังนะครับถ้าลูกโบว์ลิ่งของเราเนี่ยมันบังหัวเรามิดเลยแปลว่ามันสวิงขึ้นมาข้างหลังแล้วแขนเรามันอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นหัวเราแปลว่าอันเนี้ยมันคืออันที่แบบเรามองหาอยู่คือมันมั่นคงแล้วมันก็สามารถไปสร้างต่อให้มันแบบทำต่อได้เรื่อยๆโดยที่แบบมันไม่ผิดจังหวะของมัน Here's Chris at the top of the swing. You can see the ball is directly in line with his head. ก็คือในรูปนะครับก็คือบอลกับหัวเนี่ยมันตรงกัน And here it is at the bottom of the swing. Again, the ball is directly under his head. แล้วก็รูปอันนี้ครับเป็นตอนที่เราสไลด์แล้วกำลังจะหัวกับบอลเนี่ยกับแขนมันจะตรงกันเป็นเส้นตรงลากลงมา Okay, that's about the swing. You have to measure it 2 places. If it covers your head, if it comes off under your head, the odds of you hitting your target are very good. คือเขาอยากได้2 อย่างนะครับสำหรับทุกคนคืออยากว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องบอกว่ามันทำให้แบบเราสามารถทำต่อได้เรื่อยๆแบบว่าเราสามารถทำการโยนนะได้ทุกครั้งเหมือนเดิม Next, we have footwork. อัน And ต่ there อไป are 2 major components in regards to footwork. ก็คืออันต่อไปก็เป็นจังหวะการเดินของเรา The direction which you walk and the tempo or rhythm of how you get there. ก็คืออันแรกเป็นแบบเขาเรียกว่าถ้าสมมุติเราเดินเนี่ยมันจะมีแบบเดินเฉียงกับเดินตรงถูกไหมครับแล้วก็อันที่2ก็คือจังหวะในการเดินของเรา So first we're going to talk about direction. อันแรกเป็นทิศทางครับทิศทางของการเดิน And there's 3 things I look at. Either your first step in a 4-step or your second step in a 5. The crossover step, your pivot step, which is your next last step, and look at the slide. ก็คือการเดินเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น3 ช่วงแรกก็คืออันตอนที่เราพุทบอลไปแล้วเราต้องค่อยขากลับมาเพื่อที่จะหลบให้บอลสามารถไปข้างหลังได้ อันที่2เป็นก้าวก่อนสุดท้ายก็คือ pivot step เนี่ยก็คือเป็นการที่แบบเราสร้างแรงเพื่อจะสไลด์แล้วก็อันสุดท้ายเป็นก้าวที่เราสไลด์ So the crossover step, all you're doing is getting your first, so if you take 5, I'll get far enough back. You just want your strike 5 steps, your second step, or if you take 4 steps, your first step. All you want is that foot to grow in front of the other foot. ก็คืออย่างตอนแรกนะครับสำหรับคนที่โยน4ก็คือก้าวแรกเขาต้องการให้เราก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่ว่าวางเท้าไปข้างหน้าของเท้าเพื่อที่จะว่าหลบลูกบอลให้มันไปข้างหลังเราได้ถ้าเราขาอยู่ติดกันอย่างนี้ครับบอลในฝั่งนี้มันก็จะชนขาเรา But the angle of the foot is very important. Chris will do his natural crossover. See how that foot is a little bit turned out? That lets Chris's belt buckle, when he's aiming at the door as his target, as long as that foot is a little bit into out, his belt buckle never leaves his target. If his foot crosses over, but it turns like this, watch what happens to his belt buckle. Now, he's aiming over there, but he's trying to throw the ball over here. ก็คือเขาบอกว่าการที่เราค่อยขากลับมาเนี่ยก็คือการเดินเพื่อโผล่มาข้างหน้าเนี่ยด้านปลายเท้าของเราเนี่ยมันก็ยังชี้ไปที่เป้าหมายของเราอยู่ถ้ามันชี้กลับมาอย่างนี้ปุ๊บแปลว่าไหล่เรามันก็ชี้ไปที่เป้าหมายนี้เขาเลยอยากให้เราสนใจว่าปลายเท้าเรามันต้องเปิดไปหาเป้าหมายตรงนี้ Also, it's an easy
way, if you're trying to make the ball, if you're playing farther left, for right-handers, farther left for left-handers, and you want to make the ball hook more and get it going left to right, all you would do is open your foot up more, and have a more open foot your crossover, because that gets his hips open. So now he'll be able to throw the ball that way much easier. คือสำหรับอย่างเช่นของเรามือขวานะครับการที่แบบเราขยับซ้ายมาเรื่อยๆแล้วเราต้องการให้บอลมันเลี้ยวเยอะขึ้นเราก็ต้องเปิดตรงเนี้ยแล้วตรงแบบช่วงเอวของเราเพื่อเราจะแบบเปลี่ยนไหล่ให้เราตรงไปที่เป้าหมายของเราได้ง่ายขึ้นเวลาเราก้าวไขว้กลับมาเนี่ยขามันก็ได้ชี้กลับไปทางเป้าหมายของเราได้ง่ายขึ้น So the pivot step, which is the next last step, I think that's the most important. อันนี้ From the back view, okay, sorry. อันนี้เป็นก้าวก่อนสุดท้ายครับก็คือก้าวที่ 4 ของเราซึ่งมันต้องกลับมาข้างหน้าเหมือนเดิมซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยสำหรับเขามันคืออันที่เขาคิดว่ามันสำคัญที่สุด From the back view, it should be slightly inside your head. Right there. I'll show you on here in a second. Stay like that for 5 minutes. And from the side view, it should be under your head, so his head and his foot from the side match. That way he's in balance. So maximize power and balance. ก็คือสิ่งที่เขาอยากได้ตอนก้าวที่ 4 นะครับพอเราก้าวมาข้างหน้าปุ๊บเขาอยากได้หัวกับเท้าเราเนี่ยตรงกันครับเพราะว่าถ้าเรายืนตรงเนี้ยมันจะเป็นเขาบอกว่ามันเป็นบาลานซ์ที่มันได้ Here's a picture of it. Here's Chris's foot, and it's inside his head. So that's perfectly good. He does that. Oh, where'd you go? Do it again. I never had a live model. So stand up. Here, get like you're going to get your foot sliding in front of him. Here's why this is important. Go ahead, slide. Stop. Okay, when his pivot step is inside his head, his swing is here. He has no body part in the way of his downswing. There's nothing in the way here. So his momentum for the power starts up here. So there's no body part. You can't create momentum until you clear all the body parts. ก็คืออย่างตรงนี้ครับเขาอยากให้เราก้าวเข้าไปพอหัวคือก้าวที่ 4เนี่ยถ้าเรามองจากด้านข้างหลังขาเราเนี่ยมันจะไขว้ไปแล้วหัวเรามันก็จะคือมันไม่ใช่ว่าขาเรามันอยู่ข้างนอกตัวนะครับขามันต้องเข้าไปในตัวเราเพื่อที่ว่าพอเราสวิงกลับลงมาในจังหวะก้าวที่ 5แล้วขาหรือว่าไม่มีส่วนของตัวเราเนี่ยไปขวางทางเพื่อมันแขนเราจะได้ไม่อ้อมตัว So if his pivot step was on the outside of his head, this is what it would look like. That's bad. So now he goes to throw it. This is why he doesn't have a 28. But what's the problem? His hip is in the way of the swing. So what's the only thing his swing can do? Why can't I stay behind the ball? Why do I come over the top? If your pivot step is on the outside, it makes your swing come around, and now look, his belt buckle changed, but he can't hit his target the same way. He'll hit the target going that way. ก็คืออย่างที่ผมได้พูดไปครับถ้าขาขวาของเราเนี้ยมันออกไปนอกหัวเราแปลว่ามันมีอะไรมาติดขัดระหว่างบอลที่มันต้องลงมาแปลว่าเราก็ต้องปิดตัวเพื่อว่าให้มันอ้อมขาเราไปเนี่ย But yeah, the other thing that happens when your pivot step is away is this foot will then follow it as well, which then gets everything facing this way, and your target's still over here. So now your shoulders rotate, one shot goes, hit your target, one goes to the right, and when it does go to your target or left of the target, your hand goes way over the top. คืออีกปัญหาหนึ่งของการที่เราไม่ได้ก้าวขาเข้าไปในตัวเราก็คือเราก้าวออกไปปุ๊บการสไลด์ของเราเนี่ยมันก็จะกลับไปทางเดิมก็คือเราก็กลับทางขวามีอยู่2อย่างที่เกิดขึ้นก็คือบอลมันก็พุ่งไปทางขวาเลยกับอีกอย่างนึงคือเราบิดตัวเรากลับมาแล้วบอลมันก็จะไปทางซ้ายก็คือเราปัดบอลหรือว่าเราแบบทำมากเกินไปตรงที่มือเรา For bone, they look almost exactly the same. The pivot steps inside their head, the ball's covering their head. อันนี้เป็นของมือซ้าย Okay, so now the side view under the head, there's a pivot step, here's his head. What tends to happen when people get out of balance? What does it look like? Their head
gets way in front of their foot. Then you're out of balance going into your slide. ก็คือถ้าจุดเนี้ยถ้าเขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ในจุดที่มันบาลานซ์แล้วก็คือมันสมดุลเนี่ยสังเกตได้ว่าตำแหน่งขากับตำแหน่งหัวนะครับ มันก็ติดเข้ามากัน มันจะไม่ห่างกันทำให้เราสามารถสร้าง power ในก้าวที่ 5 ได้ And then also we're talking about the slide, the last step, and the objective of the slide is to slide on the same board. There's I listed some bowlers: Barry Asher, Dave Houston, Chris Barnes, Mika. They all slide on the same board as their pivot step. ก็คือต่อไปเป็นก้าวสไลด์นะครับคือก้าวที่ 4 หลังจากที่เราได้ค่อยมาแล้วครับก้าวนั้นจะเป็นตัวบอกว่าตำแหน่งของเราที่สไลด์เนี่ยมันจะตรงเหมือนเดิมถ้าเราสไลด์เบี้ยวเนี่ยมันไม่ถูกต้องแล้วเพราะว่ามันต้องมีอะไรมาขวางทางแล้ว ถ้าเราสไลด์ตรงกับอันเดิมเนี่ยมันก็จะทำให้ของที่ทุกคนพวกโปรเป็นนะครับคือสไลด์อันเดิมกับก้าวที่เราค่อยเข้าไป If your pivot step is inside your head and the ball covers your head and the top of your swing, this is easy to do. ก็คือถ้าทุกจุดเนี่ยเป็นแบบที่เขาอธิบายก็คือบอลอยู่ตรงตำแหน่งกับหัวที่มันติดหัวเลยขาเราอยู่ข้างในหัวไม่มากายข้างนอกมันก็จะทำให้เราควบคุมบอลได้ง่ายขึ้น Okay, so here's what it looks like. You can see Chris is throwing it. It's kind of hard to see back there, but the slide and the pivot steps, it's actually in the shadow. It's actually on the very exact same board. ก็คืออย่างในรูปนะครับก้าวที่เขาไขว้กลับมากับก้าวที่เขาสไลด์นะครับมันจะอยู่ในบอร์ดเดียวกันเลยคือตรงอย่างนี้มันถ่ายจากข้างหลังมันจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าเขาจะโชว์ว่าตรงเนี้ยคริสบานเนี้ยสไลด์เหมือนเดิมที่ก้าวเดิมที่เขาไขว้ไปตอนก้าวที่ 4 Then you go for the tempo, the speed in which you walk to the foul line. อันต่อไปเป็นจังหวะของการเดินนะครับ So there's two ways of looking at this. Either your foot speed is faster than your swing speed, or your swing speed is faster than your foot speed. Which one is right? There is a right or wrong answer to this. คืออันนี้เขาถามว่าถ้าเราเดินเร็วกว่าจังหวะแขนของเรากับอันนึงคือจังหวะเดินของเราช้ากว่าจังหวะแขนของเราเนี่ยอันไหนถูกต้องมีคำตอบที่ถูกต้องแค่อันเดียว So let's vote. It's either 1 or 2. Who votes 1? ถ้าเลือกอันที่ 1ยกมือหน่อยครับ Who votes 2? เลือกอันที่ That's why you fly me over. So the answer is 1. Your foot speed has got to be greater than your swing speed. 2ก็คือคำตอบก็คืออันที่ 1เราต้องเดินให้เร็วกว่าจังหวะแขนเรา Your foot speed generates ball speed. ก็คือการที่เราเดินเร็วเนี่ยทำให้เราสามารถทำให้บอลเนี่ยมันไปได้เร็วขึ้นก็คือสปีดของเรามันมากขึ้น Using your lower body keeps your shoulder out of the swing, so you have a free swing. ก็คือการทำแบบตอนที่เขาสอนตอนแรกก็คือทำให้บอลเนี่ยมันเป็นเส้นตรง And at some point, the lower body has to get ahead of the swing to get to the timing spot. คือในคำว่า timing spot ตรงนี้ครับก็คือตรงสุดท้ายที่เราสไลด์ไปแล้วแขนเราเนี่ยมันจะขนานไปกับพื้นถูกไหมครับถ้าพอถึงจุดนั้นแล้วแขนยังแบบอยู่บนอากาศอยู่หรือว่าแบบตกลงมาแล้วอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตรงนั้นนะครับมันไม่ใช่แบบจุดที่ทุกคนควรจะเป็นมันก็เกิดได้หลายอย่างก็คือขาเราเดินช้าไปกับขาเราเดินเร็วเกินไป So from there we go to the timing. Been taught this way. Timing is not measured in the push away. timing ในที่นี้ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้รวมอยู่ตรงที่เราฟุตบอล So common factors almost all the best bowlers in the world demonstrate. ก็คือเขาบอกว่า timing ตรงนี้ของทุกคนที่แบบเป็นโปรแล้วเนี่ยจะคล้ายๆกันทั้งหมด It's how I measure timing. It's how I wrote a book into the DVD on it. The timing spot is when the slide foot is flat and in front of the head, the swing should be parallel to the ground, like that. That's the most common spot all the best bowlers in the world get to. อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกครับก็คือจุดที่เราสไลด์ไปแล้วก็ขาหลังของเรายังติดพื้นอยู่
เขาอยากให้ทุกคนจ้องไปที่แขนของโบว์เลอร์ทุกคนนะครับว่ามันขนานไปกับพื้นหรือเปล่า Here are some examples. Tommy Jones, Chris Barnes, Parker Bone, Dave Husted, Bill O'Neill, Danielle McEwen, Shan O'Keefe, Mika. At that one spot where their slide foot gets flat in front of their head, their swings are all in the exact same place. อย่างที่เขาได้ยกตัวอย่างชื่อของนักกีฬาระดับโลกทุกคนครับเขาบอกว่าจุดที่ทุกคนสไลด์ลงไปแล้วเนี่ยแขนทุกคนเนี่ยขนานกับพื้นหมด When I designed this, I wanted a way to measure timing. I didn't care if you were male or female. ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงนะครับเราจะเดินหมายถึงว่าความเร็วยังไงก็ตามแต่ว่าเขาบอกว่ามันก็เหมือนกันจังหวะตอนที่อยู่ที่สไลด์แล้วเนี่ย I don't care how fast you throw the ball. เขาไม่ได้สนใจว่าโยนแรงแค่ไหน I don't care about your rev rate เขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะทำให้บอลมันหมุนได้มากแค่ไหนเร็วแค่ไหน and how much rotation you have. แล้วก็มุมที่เราปล่อยมากแค่ไหน Because nobody in this room throws the ball the same way. There isn't one person in there who has the same ball speed, same rotation, same rev rate as anybody else. No two bowlers bowl the same. คือเขาบอกว่าในห้องเนี่ยทุกคนไม่มีใครโยนด้วยความเร็วที่เท่ากันรอบที่เท่ากันแล้วก็มุมมือที่เท่ากันเลยเขาเลยไม่ได้สนใจจุดนี้เลย Here's what it looks like. Here's Carol Dorn-Ballard, Doug Kent, Tommy Jones, Kelly Kulick. 500 rev rate, no, 400 rev rate, 500 rev rate, 350, 250. 19, 18, 17, 16. Different miles per hour, different rev rates, but they all look exactly the same at the timing spot. ก็คือเขาบอกว่าอย่างที่เขายกตัวอย่างขึ้นมาคนแรกอาจจะไม่ได้มีรอบเยอะคนที่2รอบเยอะมากคนที่3เป็นแฟรงเกอร์คนที่4ก็เป็นคนที่แบบดันบอลธรรมดาเขาบอกว่าจุดที่เขาจะวัดไทมิ่งของทุกคนครับทุกคนต้องเหมือนกับในรูปนี้ Okay. So the timing spots, why else is it so important? If you can use the timing spot, these things happen. It's your best chance to finish in balance. คือทำไมถึงเราต้องจบด้วยท่าที่มันขนานไปกับพื้นอันดับแรกก็คือมันสามารถเพิ่มโอกาสที่เราจะรักษาสมดุลได้ที่ฟาวล์ไลน์ It's the best chance to keep your upper body quiet when you throw the ball. สิ่งที่2ก็คือการที่เราไม่ได้เปลี่ยนมุมของร่างกายเราหรือว่าช่วงหัวไหล่ของเราเนี่ยให้มันพุ่งไปที่เป้าหมายอันหนึ่ง It's best chance to maintain your lateral spine tilt. แล้วก็สิ่งที่3ก็คือ I'll explain that in detail in a second. สิ่งที่3ก็คือการที่เราไม่ก้มลงไปแล้วก็ไม่ได้เชิดเกินไปซึ่งเดี๋ยวเขาจะอธิบายต่อจากนี้ It's the best chance for a one-piece swing, which is from here and it goes all the way through the shot. There's no stopping it here, there's no flipping it. You're here and you're here. One-piece swing. ก็คือจังหวะที่เราปล่อยบอลออกไปครับเขาอยากให้มันเป็นจังหวะเดียวกันทั้งหมดไม่ใช่ว่าเราจะมาหยุดก่อนก็คือปล่อยออกไปทีเดียวเลยไม่ให้มาหมุนก่อนหรือว่าไปหมุนอะไร When we talk about the bowling ball hooking in the right place, you have to have a clean and consistent release. Your hand has to be in the same place in the ball when it comes off for the ball to hook in the same place down lane. You can't have your hand in different spots in the ball and put different rotation on it and expect the ball to hook in the same place. ก็คือการปล่อยบอลของเราแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะให้เราใช้หน้าแขนของเราถูกไหมครับแปลว่าถ้าเราทำเหมือนเดิมทุกครั้งเนี่ยเราก็สามารถคาดหวังได้ว่าพอมันไปถึงจุดเบรกของเราแล้วมันจะต้องเรียวเท่าเดิมแล้วก็มันทุกอย่างมันเหมือนเดิมมันก็ไม่ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง Okay, so we're talking about the timing spot. If we work on it and you get to this spot right here. When you get there, what are the only two things a bowler should be thinking about when they throw the ball from there? Only two things. คือมี2สิ่งที่ต้องคิดตอนที่แบบว่าเราถึงจุดที่แขนมันขนานกับพื้นครับ You got to hit your target.
When you're here, all I should be thinking about is hitting that cameraman right in the knee. That's all my job is from here through here. That ball has to hit his knee. ก็คือสิ่งแรกก็คือการที่เรานึกมองที่เป้าหมายของเราแล้วเราก็ต้องคิดว่าแขนของเราเนี่ยมันจะพาลูกโบลิ่งของเราเนี่ยไปที่เป้าหมายคืออย่างของเขาก็คือเขายกตัวอย่างว่าตรงที่กล้องยืนอยู่ตรงนี้ครับเป้าหมายของเขาคือกล้องเขาต้องดันไปให้ถึงกล้อง Because the bowling ball is so important, ก็คือเขาบอกว่าบอลเนี่ยมันสำคัญ the other thing you have to be consistent as is putting a good move on it release, having the same release. If you're going to put a move on it, if you have a good strong release, it has to be a strong release every time. You can't hit it once and then one time not hit it because the ball won't react to that. คือถ้าเราได้บอลที่มันใช่แล้วแต่ว่าการที่มันปล่อยบอลของเราเนี่ยเราไปเค้นหรือว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยเนี่ยเราก็ไม่สามารถควบคุมให้มันเหมือนเดิมได้ทุกครั้ง So we agree. Hitting your target and a consistent release really do matter, especially when the lanes are hard. ก็คือเวลาเราเจอน้ำมันที่มันค่อนข้างยากเนี่ยการที่เราทำให้มันเหมือนเดิมได้ทุกครั้งเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ So we go back to the swing path. We're talking about hitting a target for the timing spot. What is the number one function of your swing? ก็คือเรากลับไปที่จังหวะการสวิงของเราครับก็คือสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำคืออะไร Accuracy. คือความแม่นยำ I mean, there's no two ways about it. The best bowlers in the world are always accurate. คือโปรทุกคนคือต้องการความแม่นยำ The goal, one piece ring, the timing spot through the fall through. ก็คือเพื่อให้เราแบบมองว่าตอนที่เรายืนตั้งแต่ตอนแรกพอไปก้าวที่สอง Through here. ก็คือตั้งแต่มันขนาดปุ๊บเขาต้องการให้เราตั้งเป้าว่าเนี่ยเราต้องพามันไปถึงจุดที่เราเล็งเอาไว้โดยที่เรายังทำให้มันเหมือนเดิมก็คือการรักษาประสิทธิภาพให้มันเหมือนเดิม So a quiet lateral spine tilt creates a swing slot. Accuracy. So, Mr. Barnes. Okay. So, lateral spine tilt. Stand right there. Face that. So when you get to the time spot. Okay, when he gets here, the lateral spine tilt is this line from his head through his spine. That's a line. Right there. See that? Now his live model. That line is his lateral spine tilt. When he throws it, go ahead and throw it. That line never moves. When that happens, go back. This creates a slot. This swing goes in that slot every time if this doesn't move. That's how you create accuracy. You're not accurate because you want to be accurate. You're accurate because your body allows you to be accurate. And this lateral spine tilt puts your swing in a slot. ก็คืออย่างที่เขาบอก spine tilt นี่ก็คือสันหลังเรา ถ้าหลังของเราเนี่ยมันองศาเดิมกับตอนที่เราตั้งไว้ที่มันขนาดกับพื้นปุ๊บแต่จุดที่แบบเราถึงที่แบบจุดฟาวล์ไลน์เนี่ยมันก็ต้องเหมือนเดิมก็คือเขาไม่อยากให้เราแบบโน้มหรือว่าก้มมากไปกว่าเดิมเพราะว่าการที่มันจะเหมือนเดิมได้เนี่ยมันต้องเข้าไปในล็อกเดิมแปลว่าช่วงระหว่างขาของเราก็ต้องเหมือนเดิม Again, this lateral spine tilt, your timing spot to release. When that lateral spine tilt stays quiet, you create a swing slot. That's what makes you hit your target. Timing spot there, good. What else does it help with? It consistently, Mr. Barnes. When he does this right, go ahead and finish. Go to the timing spot, finish. Done. When he's done, look where his chin and his knee are. They're level, they're on the same plane. That means all his weight is in his hips. Chin and knee match. คือจังหวะสุดท้ายที่เราจบการโยนนะครับเขาอยากให้เราโฟกัสไปที่ทางของเราเข่าของเราแล้วก็ขาของเราทั้ง3จุดเนี่ยครับมันต้องตรงเลยเป็นเส้นตรงพอมันตรงเป็นเส้นตรงปุ๊บ
น้ำหนักของร่างกายเราเนี่ยมันลงไปที่สะโพกเราก็รับน้ำหนักตัวได้มากขึ้น Just think about this. When you and I have a conversation, look, just stand look at us. Look, just say hello. Okay? Look at her balance. Her head is on top of her hips. You wouldn't talk to somebody like this for very long, correct? So if you throw a bowling ball and your head gets in front, what do you think happens here? Step to the right, hit your head. Our body likes to be in balance. I'm talking. ก็คือเขายกตัวอย่างเช่นการที่เรายืนคุยกับคนหนึ่งนะครับข้างของเราตรงสะโพกของเราแล้วก็ขาของเราเนี่ยมันตรงเป็นเส้นตรงกันเพราะว่าร่างกายเรามันสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันรักษาสมดุลโดยการยืนแบบนี้แปลว่าตอนที่เราไปโยนแล้วเราปล่อยบอลไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรักษาสมดุลให้ได้เหมือนกับตอนที่เรายืนทั่วไปพอเราโน้มคางไปข้างหน้ามากเกินไม่ตรงกับเขาไม่ตรงกับขาเราเนี่ยร่างกายก็ต้องปรับให้มันกลับมาที่จุดสมดุลเดิมก็คือการที่เราก้าวเพื่อปรับสมดุลใหม่ So consistent release and launch angle. So launch angle. Okay. So launch angle. He throws the ball. Here's the ball in his hand. Let's get it lower. Launch angle is where it comes off his hand and how it hits the lane. That's an angle. This needs to be flat and out. What's a bad launch angle? Over the top, and it would be down, straight down. Launch angle. Out and quiet. Flat spot. That's launch angle. It goes that way, not that way. อันต่อไปนะก็คือตรงที่เราปล่อยบอลคือพอบอลหลุดออกจากมือเราปุ๊บเราไม่อยากให้บอลเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปในอากาศหรือว่ามันลงไปในดินเราต้องการให้มันเรียบไปกับเลนให้มันเงียบที่สุดเพื่อว่ามันจะได้ไม่สูญเสียพลังงาน So from the side, we'll look here in a minute. It also keeps your spine tilt from the side without moving very much. And its finished position is always in balance. คือพอเรารวม3อย่างเข้า So ด้วยกัน here, turn on this way. So when he does it correctly, his spine will move and his head will finish in the same place. So now, what normally happens, when you drop down that second step and pull it up, this line is going to go this way. Watch what happens to his head. Now what happens? His hand changes. He gets here, now his chin is much farther in front of his foot. Now he has to step off to catch his foot. That's what happens. That lateral spine tilt changes, and it changes your hand. You can't finish in balance. ถ้าเราทำ3อย่างที่เขาพูดไปได้ถูกต้องครับจังหวะสุดท้ายของเรามันจะนิ่งเหมือนเดิมแต่ถ้าสมมุติเราผิดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งเนี่ยมันจะส่งผลให้อันต่อไปเนี่ยมันผิดด้วยแปลว่าตอนสุดท้ายเราก็จะไม่สามารถทำได้เหมือนกับที่เราต้องการ Here's his spine tilt from the side. You'll notice his head. Where's his head? Right on top of his knee. There's a certain degree. You want that to change less than 5 degrees. There it is again. Change maybe 1. Where's his head? Back on top of his knee. His launch angle. The ball's going out this way. คือเขาจะวัดเส้นของสันหลังเราเนี่ย2 ครั้งนะครับครั้งแรกคือตัวที่เราแบบตั้งว่าเนี่ยนะตอนจบเราต้องมุมเท่าเดิมซึ่งมุมเนี้ยมันอาจจะเปลี่ยนได้แบบไม่เกิน5 องศาซึ่งอย่างตัวอย่างนี้ก็คือเปลี่ยนไป1 องศาก็คือตอนที่เราตั้งกับตอนที่เราไปจบเนี่ยองศาเปลี่ยนไปน้อยมากๆ Okay. There it is again. Finish in those 3 spots. Look at his chin and his knee. His chin and his knee. Chin and his knee. Balance. He was in balance. Stayed balance and release. Finish in balance. ก็คือเขาอยากให้เราขึ้นมา approach ตอนแรกหาสมดุลของเราจุดที่2ก็คือตรงที่เขาวัดองศาของสันหลังเราเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในลักษณะของการที่มันสมดุลแล้วก็ตอนสุดท้ายคือที่เขาอยากให้โฟกัสที่3 จุดก็คือตรงคางของเราหัวเข่าของเราแล้วก็ขาของเราเนี่ยก็เพื่อรักษาบาลานซ์ของเรา
So, I need everybody in the room, your only common trait, at your level or higher, when you throw your best shot, what is the only common trait everybody in this room has? คือมันจะมีแบบสิ่งหนึ่งที่ทุกคนแบบรู้สึกเวลาโยนบอลเนี่ยแล้วเราบอกว่าลูกเนี่ยที่เราโยนไปเนี่ยเป็นอันที่แบบเรามั่นใจว่ามันสไตรค์ที่สุดครับมันจะมีอยู่ความรู้สึกหนึ่ง When you're bowling your best, คือตอนที่เราแบบรู้สึกว่าเราทำได้ดีที่สุดตอนเราปล่อยบอลไปแล้ว you need to use a microphone. When the air comes on back there, they can't hear. I'm loud. So, when you're bowling your best, what's the one trait everybody in the room, I know for a fact, is the same? The ball never hooks early. คือพอเราทำทุกอย่างได้ถูกต้องตามที่เขาบอกปุ๊บบอลของเราเนี่ยมันจะไม่เลี้ยวก่อนที่เราแบบไปถึงจุดเบรกของเราก็คือเราต้องมันจะทำงานปกติตามที่เราต้องการ Think about those who bowl tournaments. What's the biggest complaint at the end of a tournament? The lanes hook early. คือสิ่งที่เราเจอมากที่สุดเวลาเราไปแข่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็คือเลนเนี่ยมันเลี้ยวก่อนที่เราต้องการให้มันเลี้ยว If this hooks early to you, you will not win. เขาบอกว่าถ้าต้นเลนเนี่ยมันเลี้ยวแล้วสำหรับคุณเนี่ยแปลว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยคุณชนะยากแล้ว You have the correct launch angle, and the ball hooks at the same place. This is very, very important. อันนี้คือช็อตที่ดีที่สุดของเราก็คือเราสามารถทำตรงได้ตั้งแต่ตอนเรายืนตอนที่เราสร้าง power ในการไปก็คือการเดินของเราแล้วก็ตอนสุดท้ายถ้ามันอยู่ในจุดที่บาลานซ์แล้วต้นเลนถึงแม้ว่ามันจะแบบแห้งแค่ไหนเนี่ยเราสามารถทำให้มันผ่านไปได้เพราะว่าตอนแรกบอลมันยังมีพลังงานในการพุ่งไปอยู่แต่ถ้าสมมติเราทำผิดปุ๊บเรารู้สึกทันทีว่ามันเลี้ยวตั้งแต่ต้นเลนแปลว่าเราต้องกลับไปดูแล้วว่าเราผิดณจุดไหนที่เราเริ่มไป So, if it was a real ball, one of the balls you guys all own, it has a pin somewhere, yes? Right? So, usually you don't have one. So let's say the pin is here. How the ball comes off, to get your ball to hook in the same place, your ball has to hit the lane the same way. ก็คือพอเราปล่อยบอลออกไปนะครับคือตำแหน่งในบอลของเราเนี่ยมันจะมีจุดอยู่ถูกไหมครับจุดนั้นเขาเรียกว่าพินที่เป็นสีแบบอย่างเช่นแบบสีเหลืองอะไรเงี้ยครับถ้ามันหลุดออกจากมือเราไปแล้วตรงจุดนั้นนะกับตรงที่มันลงไปในเลนต้องเป็นจุดเดียวกันแปลว่าบอลหลุดจากมือเราไปปุ๊บตรงมุมของมันแล้วก็ตรงแบบองศาในการปล่อยของมันต้องเป็นอันเดิมเมื่อมันแตะลงไปที่เลนครับ So look at his hand there. See this now, throw it there. It came off his hand a certain way. The ball hit the lane. There you go. The ball is rolling the same way every time because his hand was in the same place every time. So what happens when that lateral spine tilt changes? It goes up. Just go ahead and stop. Now pull it down to the left. Now look at his hand. So now that ball that was here, now it's here. So the core and the rotation of the ball will be different. It can't hook in the same place when you throw it different. This lateral spine tilt in your accuracy allows this to be the same every time, or it makes it different every time. When you bowl on sports shots, I know some of the girls back there bowled the World Championships. They were hard, yes? Yes. How important was your ball slowing down in the right place every time? The whole thing. Correct. So that's why this matters, how the ball comes off your hand. คือสิ่งสำคัญที่ตอนนี้เขาย้ำก็คือสันหลังของเราเมื่อเราไปถึงจุด
ตอนที่เราถูกวงฟาวล์ไลน์ปุ๊บเพื่อให้สันหลังของเราเนี่ยมันตรงเหมือนเดิมพอมันตรงเหมือนเดิมปุ๊บแขนของเรามันก็จะเหมือนเดิมทำให้เราสามารถปล่อยบอลได้เหมือนเดิมแต่พอสันหลังเราเนี่ยมันไม่ตรงครับมันทำให้องศาของบอลเนี่ยมันหมุนไม่เหมือนเดิมทุกครั้งทำให้บอลของเราไม่สามารถควบคุมทิศทางได้แล้วก็ไม่สามารถมองได้เลยว่าบอลมันจะเลี้ยวเมื่อไหร่ Remember, that ball you're throwing is a piece of equipment. คือเราต้องจำว่าบอลเนี่ยมันก็เป็นแค่อุปกรณ์ And if you throw it correctly, it does give you room for air. คือถ้าเราโยนมันถูกต้องแล้วเนี่ยบอลเนี่ยมันจะช่วยเราอยู่แล้วมันสามารถทำมันช่วยให้เราผิดพลาดได้เล็กน้อยถึงแม้ว่าเราผิดพลาดในการปล่อยไปบอล1 ถึง 2 บอลยังไงอุปกรณ์ตัวนี้มันทำมาเพื่อช่วยนักกีฬาให้มันไปสไตร์อยู่แล้ว Remember this is very important. Too many bowlers expect the ball to fix their errors. The ball's not designed for that. The ball's there to make what you did better. It's not there to fix your mistake. คือแต่ว่าพอเราผิดพลาดเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้หวังว่าบอลเนี้ยมันจะมาแทนที่บอลเก่าเพื่อที่ว่ามาแก้ข้อผิดพลาดของเราเราต้องเป็นคนแก้ข้อผิดพลาดของเราเองเพื่อที่จะทำให้บอลแต่ละใบทำงานได้ So hitting your target and having the same release makes that ball work better. คือการที่เราโยนได้ถูกต้องแล้วเราก็มีอุปกรณ์ที่ถูกต้องทำให้การที่เราอยู่ในเลนเนี่ยครับบอลมันก็ทำงานได้ดีขึ้น And also, it makes the pocket bigger when you throw the ball correctly. Say we're right-handed. When you throw the ball, here's the 1-3. ก็คือพ็อกเก็ตของเราเนี่ยคือ1-3ถูกไหมครับแปลว่าถ้าเราโยนได้ถูกต้องเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเปรียบเปรยเหมือนกับว่าตำแหน่งบอลของตำแหน่งพินที่1กับที่3เนี่ยมันจะดูเหมือนกว้างขึ้น When your ball rolls at the right spot around 40-45 feet, it makes the pocket look bigger. ก็คืออย่างเช่นตอนนี้เรายืนอยู่บนโพสตรงนี้มันไกลกับตรงพินถูกป่ะครับร่องตรงระหว่างพินที่1กับพินที่3มันดูเล็กแต่พอเราเนี่ยจินตนาการว่าเราเป็นลูกโบว์ลิ่งเมื่อเราไปถึงตรงปลายแล้วเราจะมองเห็นว่าพินที่1พินที่3มันกว้างขึ้น If your ball hooks at different places every time, it makes the pocket look smaller. ก็คือถ้าบอลของเราเนี่ยมันเลี้ยวผิดปกติก็คือมันเลี้ยวไม่เหมือนเดิมทุกครั้งเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราวิ่งไปแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเราเลี้ยวไม่เหมือนเดิมทุกครั้งแต่ว่ามุมในการมองมันก็เปลี่ยนทำให้มันบีบกลับเข้ามากลายเป็นว่าพินที่1กับพินที่3มันแคบ And finally, one simple motion promotes balance, stability, consistency at the end of a bowler's approach. The back foot spin. ก็คือเขาบอกว่าขาที่เราไปรองรับน้ำหนักของเราอีกอันหนึ่งครับอย่างเช่นคนที่โยนมือขวาก็จะเป็นขาขวาที่ไปแตะอย่างเช่นที่เขายกตัวอย่างอยู่ก็คือขามันจะเป็นตัวยึดเราให้มันอยู่ในท่าเดิม But one thing to look at when Chris is doing this, his belt buckle's not moving. Too many bowlers get their foot spin, they turn their foot, but their belt buckle's not at their target. His belt buckle never moves, his foot spins down, he stays forward. ก็คือส่วนใหญ่ที่เขาพบเนี่ยการที่คนเราแบบว่าเอาขาหลังเนี่ยมาช่วยพยุงเราแต่ตัวเราเนี่ยมันบิดด้วยทำให้หัวเข็มขัดเรามันชี้ไปคนละที่กับตอนที่เราต้องการให้มันชี้ทำให้มุมของเราอะไรของเรามันก็เปลี่ยนตาม So here's Doug Kent and Karen Norman Ballard. You can see their foot's flat, and then they spin down. The lateral spine lever moves, falls under their head. It all adds up together. คืออย่างที่ยกตัวอย่างครับ2อันเนี้ยก็คือถ้าเราทำทุกสเต็ปตั้งแต่เริ่มจนจบได้เหมือนกันครับคือเราก็สามารถบอกได้ว่าบอลของเรามันทำงานถูกต้องแล้วก็เข้าพ็อกเก็ตได้ง่ายขึ้น So finally, we look at the finish position, what it looks like when you do it correctly. What is the universal look of a good shot? ก็คือสิ่งสุดท้ายก็คือท่าจบของเราคือ
ถ้าจบของเราทุกคนเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าคล้ายๆกันของทุกคน A bowler who can post a shot in complete balance, and the only thing swinging is the throwing arm as the ball enters the pins. That's a good shot. ก็คือการที่เราจะบอกว่าลูกเนี้ยที่เราโยนไปเนี่ยมันดีหรือเปล่าก็คือการที่เราโพสท่าอยู่ตั้งแต่เราปล่อยมันออกไปจนถึงมันถึงที่พินเราสามารถบอกได้ว่าอันเนี้ยเป็นช็อตที่เราคิดว่าเราปล่อยได้ถูกต้อง And if they do it right, all they tend to do is take a step straight back. This, step straight back. That's usually the universal sign of a strike. คือการที่เรามั่นใจว่าบอลยังสไตร์แน่นอนแปลว่าเรายืนอยู่เราก็แกว่งแขนเราไปถึงบอลมันเข้าไปในพ็อกเก็ตปุ๊บเราสามารถก้าวหลังถอยมาโดยที่แบบเราไม่ต้องแบบไปลุ้นซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ได้เลยเราสามารถเดินกลับมาได้เลย Here's what it looks like. Here's Chris. Back foot spun. Chin on top of that knee. Here's Parker. Pretty much looks the same. คือท่าจบของแต่ละคนที่แบบเขาสามารถทำให้เหมือนกันทุกครั้งได้มันจะดูคล้ายๆกันก็คือขาหลังเป็นตัวประคองแล้วก็คางแล้วก็ตัวเข่าแล้วก็ตัวขาตรงกันทั้ง3จุด So I know that was a lot of information, especially with an interpreter. If you want to take a picture of one slide, this one coming up. This is the review. Here are what I think the really important parts of all that was. But they're all important. Here's the most important. คือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นแบบย่อถ้าสมมติจะถ่ายรูปก็คือเขาอยากให้ถ่ายเป็นสไลด์อันนี้เพราะเขาคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าสำคัญที่สุด So a quiet shoulder in your push away and downswing. Start here, walk by it, stay tall. That's number one. ข้อแรกก็คือการที่เรารักษาระดับไหล่ของเราตั้งแต่ก้าวที่เราพุชบอลออกไปครับ Your pivot step under and inside your head. ข้อที่2ก็คือก้าวก่อนสุดท้ายของเราเนี่ยมันต้องอยู่ข้างในตัวเราไม่ออกมาข้างนอกหัวเรา You need to get to the timing spot to be consistent. ข้อที่3ก็คือจุดที่แขนของเราเนี่ยขนานไปกับพื้นมันต้องเหมือนเดิมครับ That quiet lateral spine tilt from your timing spot through release. แล้วก็องศาของสันหลังเรานะครับมันต้องเหมือนเดิมตอนที่เขาวัดตอนที่แขนเราขนานไปกับพื้นกับตอนที่เราจบ That one piece swing for accuracy. แล้วก็ตอนปล่อยบอลนะครับเขาอยากให้มันเป็นจังหวะเดียวไม่กระตุกหรือว่าไม่หยุดระหว่างการปล่อยบอล If you do all that, you'll have an excellent launch angle and no early hook. ถ้าทำได้ทั้งหมดตรงนี้นะครับก็คือคุณสามารถทำมันซ้ำได้เรื่อย You'll have more consistency, better balance, and more strikes. ๆก็คือเราจะได้บาลานซ์ที่มั่นคงมากขึ้นแล้วก็สไตรค์มากขึ้น The end. เขาจบแล้วครับเขาใส่รอบมือครับ Oh, thank you. Questions? มีใครมีคำถามอะไรไหมครับข้างหลังมีคำถามไหมครับ I have a question. Sure. You know, sometimes I see that the bowler bowl the first ball, right? They tend to make a strike, they bowl hard. But when they bowl the second ball, they pick up the spare, they bowl a little bit soft. Well, a lot of, he asked the question was, on their strike ball, they throw it hard, but on their spare ball, they throw it softer. Now, the next question I would ask, did they make the spare? No, most of the time. But what's also taught is to throw the ball hard and straight at your spares. I don't think you have to throw it hard. The two best spare shooters of all time in the last 30 years are Walter Ray Williams Jr. and Norm Duke. They both throw their second ball slower than their first ball. Especially if you use a spare ball. It's just about accuracy. You don't have to throw a plastic ball hard. It's not going to hook. The hard part is overrated. Making the pins bounce doesn't give you a better spare. You don't get bonus points if your miles are over 20 miles per hour. Accuracy is about spares, especially if you use a plastic or a hard ball, a ball that doesn't hook. It's not about how hard you throw it. The strike shot needs to be harder to create action with the pins.
The spare, you just got to hit the one closest to you. The one in front. Too many people miss spares trying to throw it hard and straight. 3, 6, 10, 6, 10, they tend to miss the 3 pin and the 6 pin. Trying to throw it hard, they miss the object pin. คืออย่างคำถามที่พี่เขาได้ถามขึ้นมาก็คือ Good question. ก็คือบอลแรกของเรานะครับเราโยนลงไปแรงแต่ว่าพอเราจะมาเก็บสแปร์ปุ๊บทำไมถึงเราลดสปีดมันลงแล้วเสร็จแล้วมาร์คก็เลยถามกลับไปว่าแล้วเขาเก็บสแปร์ได้ไหมซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือมันไม่โดนครับแปลว่าเขาอยากให้เราโฟกัสที่ว่าการที่ในเมื่อเราใช้บอลสแปร์เพื่อเก็บสแปร์อยู่แล้วนะเราต้องการคือบอลสแปร์มันก็จะไม่เลี้ยวให้เราก็ต้องการแค่ความแม่นยำไม่ใช่แรง Any other questions? ข้างหลังมีคำถามไหมครับ Okay, now I'm not quite sure what we're doing next. Do you know what time lunch is? Lunch is at 12:30. Finished a little early, so Yeah. whatever you'd like to do. I'd like to start filming if we could. Start filming. I think Chris is out talking to our lane man. Okay, so tell them we're going to oil the lanes. Okay. So we got a little bit of a break before lunch. โยนกันเลยจะไม่ให้มันเหลวค่ะติดลูกแข็งไม่จะใส่แบบนี้ อย่างที่พี่เขาได้ถามก็คือเขาถามว่าโยนยังไงให้มันไม่แถบพิน7แล้วก็ไม่แถบพิน10ครับ Strikes every time? Well, that's very expensive. เขาบอกว่าต้องใช้เงินช่วยหลังเลนนิดหน่อย I need to see your bowl. ต้องใช้เงินช่วยหลังเลน I will need to see your bowl. เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการให้นักกีฬาของไทยขึ้นมาโยนนะครับ ก็คือเราจะมาเจาะจงกันดูว่าแต่ละคนต้องแก้ที่อะไรนะครับก็ We can have a little break, right? ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ Everybody go back there. ตอนนี้เป็นพักนะครับพักประมาณ 15-20 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมา